โอของมิสเตอร์ครับวันนี้เราก็จะมาตกปลาที่หาดปลาสาททองจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็ไม่ได้มาตกปลาหรอกมาเล่นนะฮะนี่ก็เป็นขาประจำครับพี่เฟิร์สของเรานี่ก็เป็นแขกรับเชิญคุณแดนนะแดนซิ่งนะฮะนี่ก็เฟิร์สเฟ่ใช่ไหมนะฮะก็จะมาตีกระสูบตีช่อนข้างทางไปเรื่อยนะฮะก็ไม่ได้หรอกตีไปงั้นเลยครับนี่ครับหมายก็งามพอสมควรนะฮะก็เป็นอ่างใหญ่เลยนะฮะก็นู่นครับอ่างก็ใหญ่พอสมควรก็มาจอดรถเช็คอินสักหน่อยนะฮะ